มีไฟเห็นไหมเนี่ยสิไม่ได้ว่าอะไรเลยจะน้อยใจไปทำไมเรียกไปทั่วเรียกไม่ได้ว่าอะไรเลยลูกน้องเผ่าหนูเรียกไปก่อนเดี๋ยวยายเอาขนมให้เจอน้องบ้างไหมไอหมามึนเจอหมาน้อยไหมเจอลูกหมาไหมเจอเปล่าเจอป่ะครับหนูเรียกไปก่อนว่าไงขนนอนก็นอนตามน่ะสุดๆอ่ะเบื่อน่ะแบบมีชีวิตที่เบื่อยังไงนวดย้ายยังวันนี้ได้นวดให้ย้ายยังนวดให้ย้ายยังฮะตึงครับมีอาการแบบจ้องหน้าอยากให้เห็นหน้าจังเลยอยากให้เห็นหน้าจังเลยมาดูหน้าหันเลยอยู่ไม่เห็นหน้าจังเลยดูเถอะหน่อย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 อุ้ยจ้องหน้ากันจ้องหน้ากันเลยจังหน้ากันจังหน้ากันยอมจับยอมถ่ายไหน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 ไปไหนลูกเอามาไปไหนกันวายหน่อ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 ยไปไหนครับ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 ไหนมาจบทำการจบคลิปให้หน่อยวันนี้ถ่ายเล่นเพราะว่าน้องบอกว่าวันนี้มาขอขนมยายนะครับ
เอามาเดี๋ยวจบคลิปก่อนทำท่าจบคลิปให้ยายก่อนวันนี้หมามืนมาขอขนมนะคะหมามืนขอขนมยายให้ขนมหน่อยนะคะเดี๋ยวหมามืนจะจบคลิปให้อ่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมติดตามหมามืนนะครับได้ที่เพจชีราเซนอันเดอร์สวัสดีครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้